บนโซเชียลแชร์คำพยากรณ์จากชาวอินเดียคนหนึ่งบอกให้ระวังสึนามิจะเกิดในเดือนธันวาคมนี้พร้อมยังแชร์คลิปปลาหนีน้ำขึ้นบกเป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยพิบัติชัวร์เหรอคุณชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญรองศาสตราจารย์ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ครับคลิปนี้คือปลากระโดดหนีสึนามิเหรอครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสึนามิเลยการที่ปลากระโดดออกมาจากน้ำเนี่ยเป็นเรื่องปกติของในทะเลปลาใหญ่ที่เข้ามาไล่เนี่ยมันจะไล่ให้ปลาตกใจกระจัดกระจายปลาใหญ่ก็จะสามารถโจมตีเลือกเป็นตัวได้คลิปนี้เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติเกิดขึ้นในแถบป่าชายเลนริมทะเลในต่างประเทศครับถ้าเกิดไล่ในทะเลเนี่ยมันก็เกิดเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วเป็นแต่ว่าจังหวะที่มันจะเข้ามาถึงกระโดดขึ้นมาบนฝั่งได้เนี่ยนานๆทีถ้าเกิดทุกวันคนก็ไปรอจับปลากันหมดแล้วจริงๆมีปลาหรือสัตว์ไหนที่เตือนสึนามิได้ไหมครับมันเตือนภัยไม่ได้ปลาไม่มีวันที่มันจะรู้ล่วงหน้าอาทิตย์2 อาทิตย์ด้วยจะเกิดสึนามิไม่มีทางตอนสมัยเกิดสึนามิเมืองไทยผมก็เห็นปลานอนตายเกลื่อนอยู่ตามชายหาดถ้าเกิดมันรู้จริงมันคงไม่มานอนตายเกลื่อนตามชายหาดสัตว์อาจจะรับรู้การเคลื่อนไหวของแผ่นดินได้มากกว่าเพียงแต่ว่าแผ่นดินต้องเคลื่อนไหวก่อนไม่ใช่สัตว์เดาไปล่วงหน้าถ้าเกิดสัตว์รู้ขนาดนั้นเนี่ยมนุษย์ไม่ได้ครองโลกเลยครับส่วนคำเตือนจากชาวอินเดียคนหนึ่งที่อ้างว่าจะเกิดสึนามิในมหาสมุทรอินเดียกระทบ11ประเทศรวมทั้งไทยนั้นผมเดินทางไปสอบถามที่ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับคำเตือนนี้จริงไหมครับไม่จริงสึนามิเนี่ยสาเหตุหลักก็คือเกิดจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในทะเลในเมื่อไม่สามารถเตือนภัยล่วงหน้าแผ่นดินไหวได้ก็ไม่สามารถที่จะเตือนภัยล่วงหน้าเรื่องของสึนามิได้เช่นเดียวกันต้องเกิดแผ่นดินไหวแล้วถึงจะเตือนภัยสึนามิได้แม้กระทั่งแผ่นดินไหวก็ไม่ได้หมายความว่าแผ่นดินไหวทุกครั้งที่เกิดสึนามิอย่าเชื่อเลยครับอย่าเชื่อเลยว่าจะมีการทำนายทายทักสึนามิล่วงหน้าได้เป็นเวลานานๆและคำพยากรณ์ดังกล่าวไม่ได้รับการยอมรับเชื่อถือในทางการอินเดียเองนะฮะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือคนนั้นคือใครก็ไม่รู้ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์อะไรเลยถามไปก็เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรเลยดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่ตื่นตระหนกกับสิ่งที่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นลางสังหรณ์แต่ศึกษาและฝึกซ้อมให้พร้อมรับสถานการณ์ได้ทุกเมื่อเรามีทุ่นวางอยู่ในทะเลสามารถรู้ได้ล่วงหน้าก่อนที่คลื่นมาถึงฝั่ง96 นาทีมีเวลา96 นาทีมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเตรียมการซึ่งตอนปัจจุบันก็มีเส้นทางหนีสึนามิตามจุดต่างๆอยู่แล้วในแต่พื้นที่เขาจะมีแผนของเขาจะอพยพกันยังไงส่วนใหญ่ก็อยู่ในรัศมีแค่700-800 เมตร1 ชั่วโมงเนี่ยคุณไปทันเวลาแน่นอนถ้าเกิดคุณไม่คิดจะขนเครื่องใช้ในบ้านออกไปด้วยส่วนนักท่องเที่ยวก็ยังไปเที่ยวได้สบายใจครับแน่นอนครับเพราะว่าเรามีเวลามากพอที่สามารถที่จะอพยพหลบภัยได้ข้อดีของเราก็คือเราเคยโดนสึนามิแล้วเพราะฉะนั้นจุดหลบภัยสึนามิของเราทุกแห่งเนี่ยค่อนข้างที่ได้ว่าปลอดภัยแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับไม่จริงครับไม่ควรจะแชร์ต่อไปผมถือว่าเป็นการสร้างข่าวลือก็แชร์ได้ว่าอย่าเชื่อปลาไม่ได้สามารถเตือนภัยสึนามิได้ถ้าเกิดเป็นผมนะฮะไม่แชร์ครับการสังเกตธรรมชาติเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ปกติคนเรามักจะแชร์ในเรื่องที่มันตื่นเต้นมักไม่ได้ตรวจสอบซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องไม่จริงดังนั้นขอให้ชัวร์ก่อนจะแชร์ค่ะ